บ้างไหมในวันที่เหนื่อยล้าท้อใจจนอยากจะล้มลงไม่สู้ได้ไหมยอมแพ้ได้ไหมไม่อยากต่อสู้อีกต่อไปทำไม่ได้ใช่ไหมจะมีใครบ้างไหมขอเพียงคำบางคำรอยยิ้มเพียงเล็กน้อยจะยืนขึ้นสู้ต่อไปเพียงแนวทางอาจทำให้เราเปลี่ยนไปหนทางข้างหน้าอาจไม่ง่ายอย่างที่คิดจะไม่ยอมแพ้จะสู้ต่อขอเพียงมีต้นแบบที่สำคัญต้องการมืออาชีพที่เข้มแข็งด้วยตนเองเราอยากเป็นมืออาชีพเพื่อหลุดพ้นความลำบากอยากปลดปล่อยความยากลำบากในวันที่อ่อนล้าต้องการเพียงรอยยิ้มเพื่อเป็นกำลังใจในวันที่ต้องการความสำเร็จต้องการเพียงใครสักคนมาชี้นำ